ตกอีกแล้วครับตกอีกแล้วตกทั้งวันเลยอันนี้รู้สึกเดือนนี้มันเป็นเดือนไปเนี่ยยังไม่ถึงเดือนพฤษภาเลยมิถุนาเลยฝนตกเงาครับเดี๋ยวพาไปดูอะไรสักอย่างฝนตกนี่ครับต้นเขาใหญ่ปลูกไว้ฝนตกฝนรินตกทั้งวันแล้ววันนี้ไม่รู้เป็นอะไรแล้วต้นมะม่วงครับต้นมะม่วงกำลังดอกอะไรจากการนั้นเดี๋ยวพาไปดูครับนี่ครับต้นมะม่วงต้นมะม่วงครับต้นมะม่วงนี่ครับฝนตกทั้งวันเลยวันนี้โอ้นี่ครับบรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้หลังบ้านครับพี่น้องอันนี้หลังบ้านนี่ครับพื้นที่ถ้าปลูกครองก็จะได้อยู่นะนี่ครับนี่ครับของดีถิ่นเมืองช้างครับเยอะนี่ครับว้าวนี่ครับนี่ครับที่ชูตัวครับอันนี้ใส่ปุ๋ยมันนะก็เลยมันก็เลยโตวันนี้ไม่ได้รดน้ำมันหรอกเพราะว่าวันนี้ฝนรินทั้งวันแล้วอันนี้ได้ใส่ปุ๋ยมันด้วยเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้